ตะโกหนูใบกลมแอปเปิลนะครับที่ผมตอนไว้เมื่อวันที่3เดือนตุลาคมปี2568นะครับต้นจะอยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ต้นขึ้นมาแล้วมีกิ่งทิ้งออกมานะฮะก็จะทำเป็นไม้ฟอร์มกึ่งตกกระถางเพราะว่ากิ่งของเขาเนี่ยมาอยู่แนวระนาบนี้นะฮะนี่ผมแสดงตัวอย่างให้ดูแบบคร่าวๆครับว่าอนาคตไม้ต้นนี้จะเป็นทรงประมาณนี้สวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้อยู่ในสถานีเวิร์กช็อปสเตชันสิ่งที่จะมานำเสนอในวันนี้นะครับเป็นต้นตะโกหนูที่ผมได้คัดโครงสร้างเพื่อตอนออกมานะครับเมื่อตอนได้ระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับแล้วผมมาเช็คดูปรากฏว่ารากเดินได้ดีแล้วนะครับก็วันนี้ทำการตัดแล้วจะมาทำการปลูกเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่างๆครับว่าตั้งแต่ดูขั้นตอนการตัดแล้วปลูกแล้วขั้นตอนคัดเลือกกิ่งจะเป็นอย่างไรติดตามมาครับตัวนี้เป็นตะโกหนูใบกลมแอปเปิลนะครับที่ผมตอนไว้เมื่อวันที่3เดือนตุลาคมปี2568นะครับวันนี้วันที่12มีนาคมนะฮะตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภา4 เดือนนะครับ4 เดือนนะแล้วผมลองเปิดดูนะครับก็มีรากฝอยนะวันเมื่อสักประมาณ10 วันที่แล้วผมมาเติมขุยมะพร้าวไว้นะครับขุยมะพร้าวหายไปนะฮะการตอนก็เหมือนกับการตอนต้นไม้ทั่วๆไปนะครับนี้วันนั้นมาดูเนี่ยรากฝอยเยอะนะครับวันนี้ก็จะทำการตัดนะครับคือการตอนต้นไม้เนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยเราควรตอนในช่วงต้นฤดูฝนนะครับรากเขาจะออกเร็วแต่เนี้ยตอนวันที่3เดือน10เนี่ยมันเข้าหนาวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรากเขาจะออกช้านะฮะรากออกช้าหน่อยแล้วผมก็เลยทิ้งไว้จนรากเยอะนะครับก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับลองแกะดูว่ารากฝอยเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับตอนขั้นตอนไม่ได้ทำคลิปไว้นะครับอันนี้ก็รดน้ำนะฮะรากออกดีนะครับรากเยอะนะครับรากเยอะการปลูกน่าจะโอเคนะฮะถ้าโดยทั่วไปแล้วนะครับเราสามารถตัดไปได้เลยนะครับไปทั้งกระถางแบบนี้เลยอันนี้กระถางตุ้มแห้งดีนะฮะเป็นก้อนดีนะครับก็จะทำการเลื่อยไปเลยนะฮะส่วนรูปทรงนะฮะตอนที่ตอนไว้อะผมเลือกทรงเอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำการปลูกกันนะครับแล้วเราขั้นตอนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามไปดูครับยอดที่เราตัดไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวมันยังชื้นอยู่นะเดี๋ยวมันแห้งแล้วผมจะมาทายาทาแผลนะครับป้องกันเชื้อโรคเชื้อรานะครับแล้วเราอาจจะไปตอนข้างล่างได้อีกนะครับได้ไม้โตอีกต้นหนึ่งนะฮะเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะครับถ้าผมจะตอนอีกหรืออะไรผมจะทำคลิปให้ดูนะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการปลูกต้นนี้ครับหลังจากตัดมาแล้วนะครับก็จะมาทำการปลูกนะครับต้นนี้ก่อนที่ผมจะตอนนะฮะผมได้เลือกไว้แล้วนะฮะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่สวยงามนะครับต้นจะอยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ต้นขึ้นมาแล้วมีกิ่งทิ้งออกมานะฮะก็จะทำเป็นไม้ฟอร์มกึ่งตกกระถางเพราะว่ากิ่งของเขาเนี่ยมาอยู่แนวระนาบนี้นะฮะแต่ช่วงที่ตอนไปเนี่ยมันก็มีกิ่งอื่นที่งามอีกนะครับงามอีกแต่ก็ถ้ามีเวลานะครับหรือบางท่านจะตอนเก็บกิ่งไว้อีกก็ได้นะครับแต่ผมเวลาถูกจำกัดนะครับก็เลยไม่มีเวลาที่จะมาตอนตรงนี้นะฮะตอนด้านล่างมาตัดมาแล้วนะครับหลังจากตัดมาแล้วก็จะต้องทำการปลูกก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะคัดกิ่งที่หลังแล้วกันนะฮะขอปลูกก่อนปลูกให้ต้นไม้อยู่ตัวแล้วเรามาทำการคัดเลือกกิ่งทีหนึ่งนะฮะตอนปลูกผมก็จะใช้กระถางธรรมดาก่อนนะครับเพื่อปลูกต้นนี้นะฮะ
นะครับปลูกใส่ในกระถางส่งก็น่าจะได้ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวปลูกแล้วเราค่อยมาทำการคัดเลือกกิ่งทีหนึ่งนะครับการปลูกนะครับก็เหมือนเดิมนะฮะผมลองก้นด้วยใบก้ามปูตัวใบหยาบๆนะครับลองก้นกระถางแล้วเดี๋ยววัสดุปลูกผมก็ใช้เป็นวัสดุปลูกสูตร2นะครับที่เป็นใบก้ามปูผสมหินภูเขาไฟนะครับการที่ผมผสมหินภูเขาไฟเนี่ยเพื่อดินจะได้โปร่งนิดหน่อยนะครับเพราะว่าตะโกเนี่ยชอบดินโปร่งๆหน่อยนะครับนี่เป็นวัสดุปลูกสูตร2นะครับที่เหมาะสำหรับปลูกตะโกครับเป็นวัสดุปลูกที่ผมทำจำหน่ายด้วยนะครับไว้สำหรับปลูกบอนไซไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิดนะครับแต่ว่าเหมาะสำหรับบอนไซนะที่เป็นสูตรที่ผมทำใช้เองในสวนนะครับซึ่งมีอยู่2สูตรนะฮะสูตร1เป็นใบ 100% นะครับสูตร2ผสมใบก้ามปูผสมกับหินภูเขาไฟนะครับซึ่งจริงๆทั้งสูตร1สูตร2นะครับปลูกบอนไซได้ทุกชนิดแหละครับเพียงแต่ว่าสูตร2เนี่ยตะโกกับมะขามมะสังอะไรพวกเนี้ยเขาจะต้องการดินที่โปร่งกว่าสูตร1เล็กน้อยนะครับก็ใช้สูตร2ปลูกนะครับคุณสมบัติก็จะเป็นใบก้ามปูที่ผมใช้เวลาหมักนะครับจนใบเนี่ยผุนะครับจนได้อายุนะฮะได้อายุหมายความว่าใบของเขาจะต้องเป็นสีดำนะครับแล้วก็ผมนำมาล่อนนะครับเอาพวกเศษวัสดุที่ไม่ต้องการนะเศษหินเศษฝักกิ่งไม้หรือพวกวัชพืชอะไรพวกนี้เอาออกนะครับแล้วก็นำมาล่อนให้ได้ขนาดนะครับแล้วก็บรรจุถุงนะครับรักษาความชื้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้ได้เลยนะครับซึ่งจะทำให้ระบบรากเนี่ยเดินดีนะครับเพราะว่าใบก้ามปูเนี่ยพอเราล่อนมาเนี่ยมันจะร่วนนะครับร่วนแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ย2 ปี3 ปีไม่ต้องเปลี่ยนดินเลยนะครับเขาถึงจะย่อยสลายเป็นดินไปในที่สุดนะครับซึ่งหลายๆท่านจะสงสัยนะครับว่ามันใช้ปลูกได้เหรออะไรอย่างนี้นะมันไม่มีดินนะครับคือมันเป็นใบก้ามปูเพียวๆนะครับแล้วก็สามารถเก็บน้ำนะครับเก็บความชุ่มชื้นทำให้ระบบรากเดินได้ดีนะครับและในตัวใบก้ามปูเองก็จะมีไนโตรเจนนะฮะสูงหน่อยครับก็จะทำให้ใบไม้เขียวนะครับแล้วก็การที่ใช้วัสดุปลูกพวกนี้นะครับมันก็จะทำให้มีจุลินทรีย์มีสารอาหารในธรรมชาติของเขานะครับก็ช่วยให้ต้นไม้เนี่ยเติบโตแข็งแรงนะครับมีสารอาหารครบครับอันนี้ก็เป็นวัสดุปลูกที่ผมใช้ในสวนกับบอนไซผมทุกต้นนะฮะทุกชนิดนะครับก็จะใช้วัสดุปลูกตัวนี้นะครับซึ่งใช้มานานแล้วนะฮะผมใช้วัสดุปลูกตัวนี้มาหลายปีแล้วผมเจาะรูกระถางไว้นะครับเพื่อร้อยลวดจะผูกต้นนะฮะผูกต้นให้ไม่ขยับนะครับแล้วก็ให้ได้องศาตามที่เราต้องการครับแล้วช่วงที่เราปลูกใหม่เนี่ยนะครับถ้าเราผูกเชือกเอาไว้หรือผูกลวดเอาไว้เนี่ยนะครับต้นเขาจะไม่ขยับนะครับพอช่วงที่ต้นไม่ขยับนะฮะรากเขาก็จะเดินได้ดีนะฮะช่วงที่ไม้ปลูกใหม่เนี่ยนะฮะรากกำลังเดินนะครับถ้าเราไปโดนหรือเกิดอุบัติเหตุแล้วต้นขยับหลุดจากกระถางหรือเคลื่อนไปเนี่ยรากมันอาจจะขาดได้นะครับช่วงปลูกใหม่นะครับรากที่เดินใหม่ขาดนะจะทำให้ต้นไม้ชะงักนะครับหรือถ้าโดนซ้ำๆบ่อยๆ 2-3 ครั้งต้นไม้ก็จะอาจตายได้นะครับเพราะฉะนั้นเราผูกป้องกันเอาไว้นะครับจะใช้ลวดก็ได้หรือเชือกก็ได้นะครับผูกเอาไว้และช่วงที่เราผูกได้แน่นแล้วนะต้นเขาอยู่ตัวแล้วคราวนี้เรามาตัดแต่งนะครับต้นเขาก็จะไม่ค่อยเคลื่อนนะครับ
รากก็ไม่ขาดรากไม่ชำรุดนะฮะใช้ลวดผูกนะครับลวดผูกจะดีกว่าเชือกนิดนึงนะครับคือเราสามารถขยับได้ง่ายนะครับช่วงที่เราปลูกไปนะครับดินอาจจะยุบหรือขยับไปนะครับเชือกอาจจะหย่อนหรือลวดหย่อนแล้วก็คลายแล้วก็มาเข้าผูกอีกครั้งหนึ่งครับนี่ผมก็จะได้นะจะเห็นว่าพอเราผูกยึดไปทั่วแล้วนะครับต้นไม้ก็จะติดแน่นนะครับติดแน่นดีนะฮะที่ผมเลือกทรงไว้นะฮะตรงบริเวณช่วงนี้นะฮะจะเป็นไม้ทำเป็นไม้ตกกระถางนะครับจะมีส่วนที่เราไม่ต้องการก็ตัดทิ้งนะครับมาเลือกกิ่งมีช่วงนี้นะฮะที่ไม่ต้องการแล้วนะครับอันนี้แตกมาทีหลังการเลือกกิ่งตอนนะครับเราทำได้2อย่างนะครับอย่างแรกคือเลือกมาทำเป็นโครงสร้างถ้าเราเลือกทำเป็นโครงสร้างบอนไซเนี่ยหรือจะเอามาลงดินนะครับก็โดยทั่วไปเนี่ยผมก็จะใช้กิ่งประมาณเท่าดินสอนะครับแล้วก็เลือกกิ่งตอนเนี่ยนะครับมาตอนออกไปนะฮะกิ่งประมาณนี้นะครับตอนครับที่ตอนลงมาก็ยาวสักประมาณ30 เซนนะครับตอนแล้วก็เอากิ่งเนี่ยไปปลูกเพื่อทำเป็นโครงสร้างต่อไปนะครับแต่ถ้าเราได้ต้นใหญ่แล้วเนี่ยต้นนี้ผมเอามาเพื่อมาทำเป็นบอนไซเลยนะครับดูอยู่แล้วนะว่ามีช่วงโค้งช่วงเอี้ยวนะฮะอันนี้สามารถทำบอนไซได้เลยนะครับอันนี้กิ่งผมใช้ด้านนี้เป็นด้านหน้าไม้เดี๋ยวดูก่อนนะครับด้านหน้าไม้ด้านนี้นะฮะด้านนี้เป็นด้านหน้าไม้นะครับส่วนที่เราไม่ต้องการก็ตัดทิ้งไปนะครับกิ่งเขาจะเติบโตมาอีกเยอะเลยนะครับจากเดิมเลยนะครับที่ก่อนตอนนะครับว่าช่วงเวลา3 เดือนนะฮะ3-4 เดือนช่วงอ้าวสวัสดีครับอาจารย์นี่ได้แขกมาพอดีเชิญครับอาจารย์สวัสดีแล้วไอ้ต้นนี้เป็นไงฮะรับมาใหม่หรือไงเพิ่งตัดมาปลูกเมื่อกี้นี่เองนี่นะครับเดี๋ยวเพิ่งปลูกเมื่อกี้นี่เลยเนี่ยตอนมานะครับไม้ที่สวนตอนมาใช่ครับก็สวัสดีอาจารย์ประดิษฐ์สวัสดีครับมาแบบไม่ได้นัดหมายนะครับเดินมาเยี่ยมเยือนนะครับอาจารย์ประดิษฐ์ตอนกิ่งใหญ่เลยไงตอนกิ่งใหญ่เลย3-4 เดือนอาจารย์ประดิษฐ์นี่เป็นเดิมเป็นอุปนายกของสมาคมบอนไซไทยนะครับปัจจุบันเป็นประธานชมรมบอนไซสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็มาเยี่ยมเยือนนะฮะโดยไม่ได้นัดหมายกันกระทันหันอาจารย์ครับถามความรู้เรื่องตะโกนิดนึงอาจารย์ตะโกหนูตะโกนาเนี่ยมันมีเสน่ห์ตรงไหนครับอาจารย์ตะโกหนูตะโกนาไอเสน่ห์ของตะโกผมชอบ
ความดำดูเหมันอมตะดี และใบก็เป็นมันดีฮะ แล้วสวนอาจารย์ แต่ อยู่ที่ไหนเนี่ย สวนผมอยู่ที่เดอะบางนางบวช ใช้ชื่อว่า ใช้ชื่อว่าประดิษฐ์ไม้ประดับครับ นะฮะ นะครับ ซึ่งผมไปเยี่ยมเยือนบ่อยนะครับสวนนี้ตะ ก็ โกเยอะมาก ตะโกค่อนข้างเยอะหน่อย แล้วก็ใบเป็นมัน ครับ ตะโกนากับตะโกหนู ตะโกนาจะมีเสน่ห์ตรงว่า ผิวเปลือกเขาจะหนาดูมี texture ดีครับ อ๋อหนากว่า หนากว่าหนากว่า แต่ตะโกหนูมีเสน่ห์ใบเล็ก ใบเล็ก ใบเล็กนะครับ แล้วก็เป็นมัน ตะโกหนูมีหลายชนิด ตะโกหนูหลายชนิดมีอะไรบ้างอาจารย์ยกตัว ตะ อย่าง โกหนูอย่างอันนี้เป็นตะโกหนูใบกลมแอปเปิล ครับ ตะโกหนูใบทับทิม ทับทิม ที่คนนิยมก็สองอย่างน่าจะเยอะครับ อ่า ทับทิมกับใบกลมแอปเปิลแล้วก็มีใบมะขามจะเล็กหน่อย อ่า แล้วก็มีใบใบแก้ว อ่า ใบมะปราง มีใบดำมัน อ๋อเยอะ มี มาก มีมากมายหลายชนิดใบโบราณมะขามโบราณก็มีนะ ใบมะขามมีหลายตัวมีโบราณมีตั ครั ว บ ใบเล็กจิ๋ว ก็ตะโกก็ปัจจุบันเป็นที่นิยมของต่างชาติ ประเทศอะไรไปเยอะมากอาจารย์ มาเลเซียน่าจะเยอะที่สุด อาจารย์ขายไปเยอะมาก ก็พอได้ฮะ ควรนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเวียดนามก็เล่นเยอะอยู่นะครับ ครับ แต่เป็นไม้ของเขา ผมว่าอีกไม่นานนะตะโกไทยน่าจะ ไป ไอ้ ไปเวียดนาม ตะโกหนูไทยเนี่ยน่าจะไปเวียดนาม เพราะเวียดนามดูแล้วยังไม่เห็นตะโกหนูเลยฮะ ถ้าไปเมื่อไหร่เขาขยายพันธุ์เก่งมากนะ ครับ ไทยต้องตามหลักเขาเลยเนี่ยโอ้เวียดนามถือว่าเก่งอะ และ เอ๊ะ อาจารย์เลี้ยงตะโกหนูตะโกนามานานเนี่ยอาจารย์ ครับ เลี้ยงง่ายไหมอาจารย์ขั้นตอนการเลี้ยงอะไรต่างๆ เนี่ย ถ้าผมเห็นว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายมาก เลี้ยงง่าย ที่บอกว่าโตช้ามันไม่ช้า ช้าตรงยังไม่ได้เลี้ยงยังไม่ได้ปลูก เราก็เลยว่าช้า แต่พอไปเลี้ยงแล้ว ไม่ช้า ดินดีน้ำดี ครับ2-3 ปีก็ขายได้แหละอยู่ที่เราจะขายต้นเล็กต้นใหญ่แค่นั้นแหละ ใช่ไหมครับ แล้ว ครับ มันวัตถุดิบเป็นของไทยแท้ ใช่ครับ ๆนะครับ มันขายได้แต่กิ่งตอแล้ว อาจารย์ย้อ คน รับ กลับมานิด แล้วทำไมมาเลเซียมันถึงชอบตะโกของเรา เขาเห็นว่าเป็นไม้มงคลเขาเรียกว่าไม้ทองคำครับ ไม้ทองคำ ครับ คือเขาแปลออกมาแล้วแปลว่าไม้ทองคำ แปลว่า ขย ไม้ เขเลย ทองคำ อ๋อ พวกสายส่วนใหญ่จะเป็นชาวจีนในมาเลเซียที่นิยม อ๋อจีนในมาเลนะชาวจี ครั น บ มาเลนิย ครับ ม ก็ยังตอนแรกนิยมบอนไซตอนหลังก็เป็นไม้จัดสวนไม้สนาม อะไรเอาหมด เป็นตะโกเอาหมด ขอเป็นตะโก ชอบหมด ใหญ่ ครับ ๆเป็นช่อเป็นอะไรเอาหมด ก็เป็นความภาคภูมิใจของเราที่มีของดีอยู่ในบ้านที่ต่างชาติชื่นชมของเรา นะครับในเมื่อ นะครับ ต่างชาติเอาไปเราก็ต้องเก็บสวยๆของเราไว้นะครับ ครับ แล้วเขาสมาคมให้ตะโกเป็น เป็นไม้ประจำชาติ เป็นบอนไซไม้ประจำชาติไทย สมาคมนะค ครั รับบ สมาคมบอนไซไทยนะครับ ได้ตั้งให้ตะโกเนี่ยเป็นพันไม้บอนไซประจำ ประจำชาติไทยฮะ ชา ตะโกในภาคในประเทศไทยเนี่ยมีมากๆอยู่ภาคอีสาน ครับ ภาคกลาง ครับ สองภาคจะเยอะหน่อย ครับ ภาคอีสานจะดูเก่าแก่กว่าภาคกลาง ด้วยความแห้งแล้งของเขานะครับ ดูมันเก่าแก่อมตะเปลือกเท็กเจอร์จะดูดีกว่า แล้วก็ภาคเหนือมีบ้างนิดหน่อย ภาคใต้หลุดจากประจวบก็จะน้อยลงแล้ว น้อ เนี่ย ย ลงไปแล้ว ภาคตะวันออกก็น้อยมากๆเลยครับ ก็มีสองภาคนะครับ ภาคกลางอีสานเยอะ ภาคกลางกับอีสานเยอะ ทุก ค วั รั น บ นี้ยังขุดกันอยู่ไหมอาจารย์ยังมี ยังขุดอยู่ครับ ยังขุดเยอะอยู่ นะฮะ แล้วก็มันก็ยังขายได้อยู่ ยังขายได้เรื่อย ครับ แล้วก็เหมือนน่าจะขายดีกว่าค่อนข้างไม้ชนิดอื่นเลยครับ ๆนะฮะตอนนี้เป็นที่นิยม ขายแล้วมันมีทางไปง่าย มีทางไปต่อได้ง่ายก ครั ว่า บ ครับ ก็หาตะโกเลี้ยงกันไว้นะครับ ก็ได้อาจารย์ประดิษฐ์มาเป็นพิธีกรรับเชิญ ครับครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ ไอ้ มาก ไอ้ ค ตั รั ว บ นี้จะเล่นเป็นทรงอะไรเนี่ย อ๋อไอ้นี่ผมทำเป็นกึ่งตก สวยนะ ดูไว้แล้ว โอ้ ดูไว้ก่อนตอน ดู นะ ตั้งแต่ก่อนตอน ก่ อี อก นตอน โอ้ ดูไว้แล้วว่าจะทำเป็นกึ่งตกก็ อย่างนี้ถือว่าจบเร็วเลย ก็เร็วขึ้น ผมว่าไม้ตกกระถางเนี่ยมันสร้างจบง่ายกว่าไม้ทรงต้น ครับ มันไม่ต้องทดไม่ต้องอะไรกันมากมาย ใช้กันม้วนเดียวไล่ไป ครับ นะครับ ผมเป็นคนชอบไม้ตกกระถางมากกว่าไม้ชนิดอื่น อ๋อมัน ไม้จริงตกหรือประเภทเนี้ มั ย นมีลีลา มันมีลีลา ลีลา ครับ ก็ประมาณนี้ครับ
วันนี้ผมก็เลยได้อาจารย์ประดิษฐ์มาเป็นวิทยากรรับเชิญโดยจำเป็น โดยไม่ได้ทำงานเลยครับ นะครับคือ ครับ อาจารย์ประดิษฐ์เนี่ยตอนเนี้ยเราจะมีงานใหญ่ที่สุพรรณอาจารย์ประดิษฐ์ ใช่ครับ โปรโมทสักนิดครับ วันที่ 23-24 พฤษภาเป็นครั้งแรกแหวกวงการนะครับ ที่จัด 3 สิ่งมา3 in 1อยู่ในงานเดียวกันเลย บอนไซศิลปะพระเครื่องนะครับที่บิ๊กซีสาขาสุพรรณบุรีครับ ก็เรียนเชิญท่านที่ชอบรักความสวยงามรักศิลปะ เพราะบอนไซก็เป็นศิลปะ ศิลปะ พระก็เป็นศิลปะ พรเป็นศิลปะ ศิลปะมันโดยตรงอยู่แล้ว สาศิปะมาโดยตรง ครับเป็นครั้งแรกของประเทศไทย ไม่ทราบจะเป็นครั้งเดียวหรือเปล่าแต่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านมาร่วมชม ร่วมเชียร์ร่วมโชว์ร่วมประกวดกันครับ อ๋ นะครับ อมีไม้ประกวดด้วย มีประกวดไม้ครับจัด 2 วันครับ 2 วันครับ 23 กับ 24 23 พฤ วัน ษ เสา ภาคม ร์ 23 วันเสาร์ครับ 23 วันเสาร์เราประกวดอะไรครับอาจารย์ เป็นประกวดไม้ดาวรุ่งน้องใหม่ครับ ดาวรุ่งน้องใหม่คือไม้ที่ไม่เคยออกงาน ไม่เคยออกงานเลยครับ หรือไม่เคยได้รับรางวัล เปิดซิงกันเลย เปิดซิงกันเลยนะ ค ค รับ รับ แล้วก็ 24 ก็เป็นไม้ บอนไซ โครงสร้างบอนไซทั่วๆไป ทั่วไปที่ ไม้อาจจะทรงต้นไม่ทรงต้นประมาณนั้นครับ ครับ 2 วันก็เรียนเชิญผู้ที่มีหัวใจบอนไซหัวใจพระเครื่อง หัวใจศิลปะมาเที่ยวงานนี้ครับ แล้วได้ข่าวด้วยนะอาจารย์ว่าร้านค้าที่มาขายบอนไซเนี่ยมีเยอะหลายร้าน ครับ นะครับ ก็เรียกว่าชุมนุมร้านค้าเกี่ยวทั้ง3อย่างเลยครับบอนไซพระเครื่องเป็น100 แผงนะ 150 แผง 150 แผง 150 แผง มากมายเลยนะครับศิลปะชุมนุมศิลปินระดับประเทศนะครับ แล้วก็มีสเก็ตภาพเหมือน ใครอยากได้ภาพที่สวยงามจากศิลปินเป็นแบบสเก็ตได้เลยครับ เวิร์กช็อปอีก เวิร์กช็อป workshop บอนไซ ศิลปะบอนไซอีกครับนะครับ ก็เรียนเชิญครับทุกท่านครับมางานนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะแจ้งรายละเอียดและกำหนดการที่ชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่าท่านที่มีบอนไซนะครับก็เตรียมไว้ได้เลยนะครับ ได้เตรียมไว้ล่วงหน้าก่อนนะ มือใหม่หรือน้องๆที่ยังไม่เคยออกงานหรือออกงานแล้วนะครับ เราไม่อยากไปชนกับรุ่นใหญ่ อืม นะครับ เราเปิดรุ่นน้องรุ่นเด็กรุ่นมือใหม่ หรือไม้ใหม่ให้มาร่วมกันนะครับ เพราะว่าประสบความสำเร็จมากจากการจัดบอนไซซิตี้ ที่สวน ที่นี่นะ อ ค ง รับ สายห้านี่นะฮะ แล้วก็ สาขาสุพรรณบุรี เราจัดดาวรุ่งมาทีหนึ่งนะครับ มีเรียกร้องมาเยอะ เสียงตอบรับมาเยอะเลยนะครั อา บ จารย์ก็เลยจัด ตรงนี้ อีกทีหนึ่ง เลยจัดให้นะครับ แล้วก็ ครับ มีต่อสู้กันให้ผู้หลักผู้ใหญ่มืออาชีพไปฟาดฟันกันอีกวันห ชุดห นึ่ นึ่ ง งอีกวันหนึ่ง ในวัน ครั อาทิตย์ เรียกว่าจัดกันเต็มเลยฮะจัดหนักจัดเต็มเลยครับ มีส่วนกลางเรามีนิทรรศการบอนไซด้วย มี นะ นิทรรศการของสมาชิกในชมรมสุพรรณบอนไซครับนะครับ จัดไม้สวยๆจัดโชว์ให้มาดูมากันได้เลยครับ ครับ นะครับ นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวผมติดตามได้ในนี้นะครับ แล้วก็ในเพจเดี๋ยวเราจะแจ้งรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ โอเค ขอบคุณมากครับ อาจารย์ครับ ขอบคุณมากครับ มาเป็นวิทยากรรับเชิญ ครับผม หลังจากเราปลูกเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาทำการคัดกิ่ง เดิมเนี่ยผมทำหน้านี้เอาไว้นะฮะตอนที่เป็นกิ่งตอนนะครับ แล้วก็ตั้งใจว่ามันจะเป็นทรงกึ่งตก แต่คราวเนี้ยพอเรามาปลูกแล้วเนี่ยปรากฏว่ายอดทางนี้พุ่งสูงขึ้นนะครับ ถ้าเราจะปรับให้ต้นทางด้านนี้ลงมา ต้นก็จะเอ็นมากเกินไปนะครับ ก็สร้างตามนี้เลยนะฮะสร้างตามโครงสร้างที่เราได้มานะครับ แล้วก็กิ่งนะครับกิ่งนี้เขาจะเชิดขึ้นก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราเลี้ยงกิ่งล่างต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือการทำต้นไม้นะครับ อยู่ที่ลักษณะของโครงสร้างเป็นสำคัญนะครับ เรารูปแบบนะครับหรือตำราเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าเราอาจจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับลักษณะของโครงสร้างที่เราได้มานะฮะต้นนี้ผมก็จะมียอดนะครับมีต้นอยู่นะฮะอันนี้อาจจะเป็นต้นนะครับครับแล้วก็ทำเป็นกิ่งทิ้งออกมาทางด้านนี้นะฮะก็จะมีลำต้นขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งไม้ตกกระถางไม้กึ่งตกอะไรพวกนี้นะฮะจะเป็นไม้ที่มียอดก็ได้ไม่มียอดก็ได้ แล้วแต่ลักษณะของโครงสร้างและ
แล้วแต่ลักษณะของการตกที่เราจะสร้างหรือรูปแบบที่เราออกแบบนะครับ เพราะฉะนั้นจะมียอดหรือไม่มียอดไม่ใช่เป็นส่วนสำคัญอยู่ที่โครงสร้างเป็นหลักนะครับนี้ต้นเนี้ยผมก็จะมีส่งต้นขึ้นมาด้วยแล้วก็มีกิ่งทิ้งออกมาครับเดี๋ยวมากิ่งด้านหลังนะครับ กิ่งด้านนี้เป็นกิ่งที่โตไวมากนะครับโตไวมากอาจจะต้องตัดออกนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้หน้านี้นะครับถ้าจะใช้หน้านี้เป็นต้นกิ่งตกก็จะสร้างใช้เวลานานพอสมควรนะครับเพราะว่ากิ่งตกมันยังไม่ใหญ่มากนักนะฮะไม่รับกับโครงสร้างนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ผมจะสร้างเป็นพุ่มด้านหลังไปครับกิ่งนี้ใหญ่นะฮะการสร้างบอนไซพวกนี้นะครับการออกแบบนะฮะก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับคือแต่ผู้สร้างแต่ละคนเนี่ยจะออกแบบมาไม่เหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันเป็นไม้ทรงที่ค่อนข้างที่จะอิสระนะครับอิสระทางความคิดนะครับเราก็จะสร้างกันตามจินตนาการนะครับเพียงแต่ว่าในจินตนาการทั้งหลายแหล่นะครับผมจะเน้นย้ำหลายครั้งนะครับว่าในมุมมองของผมเนี่ยการสร้างไม้ตามจินตนาการเนี่ยมันก็จะมีหลักการควบคู่ไปด้วยนะครับคัดนี้ผมจะคัดทรงคร่าวๆไว้ก่อนนะครับให้เรามาดูกันทางนี้ถ้าเปรียบไปแล้วนะครับถ้าเปรียบไปแล้วกิ่งนี้จะประมาณเป็นกิ่งหลังนะฮะในการสร้างบอนไซกิ่งหลังเนี่ยมันจะมีความสำคัญคือทำให้ต้นไม้ดูมีความลึกนะครับซึ่งกิ่งหลังในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นกิ่ง1 2 3นะครับอันนี้เป็นการเทียบเคียงนะครับว่ากิ่งเนี้ยเสมือนกิ่งหลังนะครับจะทำให้ไม้มีความลึกนะครับแล้วก็เป็นการลดช่องว่างด้วยนะครับซึ่งถ้าเราไม่ต้องการในอนาคตตัดทิ้งง่ายมากนะครับแต่ส่วนไหนที่เรายังต้องการใช้อยู่ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องรีบตัดนะครับเพราะว่าการตัดง่ายมากนะครับใช้เวลาไม่นานนะฮะโครงสร้างตรงนี้นะครับเป็นโครงสร้างที่ผมคัดเอาไว้แล้วนะฮะตอนที่จะทำการตอนต้นนะครับมันก็เลยมีรูปทรงมาให้เราอยู่บ้างนะครับกิ่งนี้หักนะครับทีแรกตั้งใจว่าจะทำเป็นตั้งยอดนะฮะตั้งยอดทางด้านนี้นะครับทีนี้หักไปก็ต้องรอยอดใหม่นะครับก็ต้องขอเก็บอันนี้ไว้ก่อนไว้ใช้เป็นยอดในอนาคตเผื่อชุดนั้นมันแตกไม่แข็งแรงหรือรอให้เขาแตกมาก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาเก็บอันนี้ทิ้งก็ได้นะครับการคัดกิ่งไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นทรงอะไรก็แล้วแต่นะครับเราหาหน้าไม้ให้ได้อย่างแรกนะครับหาหน้าไม้ให้ได้พอหาหน้าไม้ได้แล้วก็หาซ้ายหาขวาหาหน้าหาหลังนะครับอันนี้เป็นหลักการพื้นๆเลยนะครับเป็นวิธีการวางกิ่งพื้นๆนะครับถ้าจะเป็นทรงต้นเราก็จะเรียกกันว่า1 2 3นะครับ1 2 3ไม่ได้หมายความว่าบอนไซทุกต้นจะต้องมี1 2 3ไม่ใช่นะครับมันอยู่ที่รูปทรงนะครับอยู่ที่โครงสร้างนะครับส่วนมากการวางกิ่ง1 2 3เราจะใช้กันในไม้ทรงต้น
ที่มีลำต้นเดียวนะครับ ตรงนี้จะเป็นแผลของเขาเองแผลจากธรรมชาตินะครับ แผลของตั้งแต่ก่อนตอนนะฮะเขาเป็นแผลธรรมชาติ แผลพวกนี้ก็เก็บไว้หรือจะเก็บแผลออกนิดหน่อยได้นะครับ เก็บให้แผลรับเรียบครับนี้หักแล้วนะฮะครับอันนี้เป็นทางด้านหน้าไม้จะเห็นว่าช่วงนี้มันจะมีช่องว่างเยอะนะครับ เราก็ดัดกิ่งมาช่วยได้นะฮะเพื่อลดช่องว่างบริเวณนี้นะฮะอันนี้เป็นอาจจะต้องตัดออกนะฮะเลี้ยงเป็นพุ่มหลังเล็กๆนะครับเพราะอันนั้นมันจะดูใหญ่ไปยืดนะฮะถ้าบอนไซเรียกว่ากิ่งยืดนะครับช่วงตรงนี้ก็ยาวนะครับค่อนข้างที่จะยาวยืดออกไปนะฮะถ้าได้กิ่งแตกประมาณตรงช่วงนี้ก็จะสวยงามนะครับอาจจะต้องตัดออกนะฮะหรือจะปล่อยกิ่งยาวเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับทำได้2 อย่างนะครับก็คือตัดบริเวณนี้ทิ้งนะครับแล้วก็ต่อกิ่งเลี้ยงพุ่มใหม่นะฮะก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับหรือเราอาจจะในอนาคตนะครับเราอาจจะคือบริเวณช่วงเนี้ยมันจะดูยาวเกินไปดูไม้ยืดนะฮะถ้าบ้านเราเรียกก็จะเรียกกันว่ายืดกิ่งมันยืดนะครับถ้ามีกิ่งช่วยบริเวณนี้นะฮะออกมาครับแล้วก็กิ่งชุดนี้พอมีพุ่มมีทรงนะครับไม้มันก็จะดูเป็นฟอร์มมากขึ้นนะฮะจะดูความยืดมันจะหายไปเดี๋ยวผมจะทดลองเอากิ่งมาต่อดูนะครับคือการทำบอนไซนะครับเราลองทำจำลองภาพด้วยวิธีการแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ผมสมมุติว่าเป็นกิ่งในอนาคตของกิ่งนี้นะฮะกิ่งนี้ในอนาคตนะครับแล้วมีกิ่งตรงนี้ความยืดของช่วงนี้มันจะหายไปนะครับถ้ามีกิ่งทางด้านนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างครับคือเราสามารถจำลองได้นะครับจำลองด้วยการตัดกิ่งมาก่อนนะฮะแล้วมาสร้างตรงตำแหน่งที่เราต้องการให้มีกิ่งนะครับเป็นการจำลองภาพนะฮะแล้วก็ออกแบบต้นไม้นะฮะครับเดี๋ยวถ้าตรงนี้มีกิ่งนะครับต้นไม้จะดูมีฟอร์มทันทีเลยนะครับดูมีฟอร์มขึ้นทันทีเลยอันนี้คือวิธีการวางกิ่งหรือการทดลองนะครับตรงนี้พอมีกิ่งนะครับคัดเดี๋ยวเอานี้ผมลองเข้าลวดคร่าวๆไว้นะครับว่าทรงในอนาคตเราจะเป็นอย่างไรนะฮะอันนี้เป็นกิ่งจำลองนะครับแล้วก็ก็ดูไม้ก็ดูแปลกตาไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ไม่เอ่อเป็นภาพที่เราคุ้นเคยนะครับ อันนี้เป็นการลองออกแบบไม้ทรงใหม่ๆนะครับ อันนี้เป็นกิ่งที่ผมจะมาลองวางดูนะครับ อันนี้คือภาพจำลองในอนาคตคือกิ่งนี้ก็ไม่ยาวมากนะครับ กิ่งนี้ผมจะไม่สร้างยาวมากนะฮะ อันนี้ผมจะลองเป็นการออกแบบในอนาคตของเรานะครับ ว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ พอเราได้ไม้กิ่งตรงนี้มาเนี่ยนะครับ ไม้เนี่ยกิ่งเขาก็จะดูกระชับขึ้นนะครับ แล้วทรงเขาก็จะดูแปลกตาขึ้นนะครับ ผมจะเข้าลวดเพื่อทำทรงให้ดูคร่าวๆนะครับครับนะฮะอันนี้เป็นทรงคร่าวๆของต้นนี้ก่อนนะครับ นี่คือการจำลองภาพนะครับ ในอนาคตต้องมาตัดทดเลี้ยงกิ่งกันใหม่นะครับ อันนี้เป็นการทำให้ดูคร่าวๆครับอันนี้ก็จะได้ทรงของเขาประมาณนี้นะครับ นี่ผมแสดงตัวอย่างให้ดูแบบคร่าวๆครับว่าอนาคตไม้ต้นนี้จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยอดนะทุกท่านสามารถทำได้หมดเลยนะครับ ในไม้ทุกทรงนะที่เราลองมาจำลองวิธีการสร้างแบบนี้นะครับ ใช้กิ่งที่เราตัดทิ้งไปนี่แหละครับมาสมมุตินะฮะอันนี้เป็นยอดนะครับ ยอดก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ เมื่อได้ประมาณนี้ไม้ก็จะได้รูปทรงคร่าวๆให้เราดูแล้วนะครับ อันนี้เป็นการออกแบบง่ายๆนะครับทำให้ดูง่ายๆนะครับว่าเราจะจินตนาการของเราอย่างไรนะครับ หรือนึกภาพไม่ออกถ้าทุกท่านนึกภาพไม่ออกนะครับ เราก็อาจจะตัดกิ่งมาลองวางลองเสียบลองผูกดูแบบนี้นะครับ เราก็จะได้รูปแบบการทำบอนไซของเรานะครับแบบคร่าวๆนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆเลยนะฮะที่ใครๆก็ทำได้นะครับ ลองดูนะครับอันนี้ก็จะได้รูปทรงคร่าวๆของบอนไซต้นนี้นะครับอันนี้เป็นภาพคร่าวๆนะครับยังกว่าจะได้แบบนี้ก็ใช้เวลาอีกหลายปีนะครับอย่างน้อยก็ 2-3 ปีนะครับกว่าจะได้รูปทรงแบบที่เราต้องการนะฮะขั้นตอนการทำก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นรูปทรงให้เราเห็นทรงในอนาคตครับการปรับแต่งนะครับอาจจะตั้งขึ้นเอนลงหรือจะพลิกซ้ายพลิกขวาอันนี้แล้วแต่ความต้องการของผู้สร้างนะครับเป็นจินตนาการหรือรูปทรงของผู้สร้างเป็นคนออกแบบเองนะฮะอันนี้เป็นการแนะนำนะครับวิธีการออกแบบรูปทรงต้นไม้แล้วก็เป็นการจำลองรูปแบบที่เราจะสร้างในอนาคตโดยใช้กิ่งที่เราตัดทิ้งเนี่ยแหละครับแล้วก็มาลองตัดเป็นพุ่มดูนะฮะพอเราลองตัดเป็นพุ่มแล้วเราก็ไปใส่ในต้นไม้ที่เราเป็นโครงสร้างอยู่เราก็จะได้รูปแบบการสร้างบอนไซมีแนวทางในการสร้างครับอาจจะถ่ายรูปก่อนปรับแต่งหรือเราทำแบบนี้เอาลวดมาผูกกิ่งพวกนี้ไว้นะครับแล้วก็มาถ่ายรูปเก็บเอาไว้หรือ
ปรับแต่งได้อีกในอนาคตนะครับ อันนี้อยู่ที่เราออกแบบเป็นสำคัญนะครับ การทำบอนไซแบบนี้นะฮะเราจะเห็นรูปแบบในอนาคตมีแนวทางในการสร้างครับเหมาะสำหรับมือใหม่มือเก่าหรือใครก็ได้นะครับลองออกแบบนี้ดูนะครับก็จะทำให้เราเห็นรูปแบบของบอนไซของเราที่จะจบในอนาคตได้ครับสรุปการออกแบบต้นไม้แบบเป็นทรงในพริบตานะครับเราสามารถทำได้ด้วยการ1ได้โครงสร้างมานะครับอย่างที่2ออกแบบคร่าวๆในจินตนาการหรือในรูปแบบที่เราต้องการก่อนนะครับอย่างที่3เอากิ่งไม้นะครับที่เราตัดทิ้งหรือของต้นอื่นก็ได้นะครับมาลองตัดทำเป็นพุ่มดูนะครับตัดให้เป็นพุ่มแบบนี้นะฮะแล้วลองมาประกอบกับต้นไม้นะครับโดยใช้ลวดผูกนะครับหรือลองวางดูนะครับลองวางดูว่าควรจะอยู่ตรงไหนนะครับเมื่อได้ความเหมาะสมแล้วลองถ่ายรูปเก็บเอาไว้ครับรูปทรงพวกนี้อาจจะปรับเปลี่ยนได้อีกนะครับตามความเหมาะสมหรือในช่วงที่เราสร้างอาจจะมีกิ่งแตกมาใหม่นะครับเราก็ใช้กิ่งนั้นเพื่อสร้างต้นไม้นะครับอันนี้เป็นแนวทางในการสร้างต้นไม้เหมาะมากนะครับสำหรับมือใหม่มือเก่านะครับใครก็ใช้วิธีนี้ได้นะฮะตัวผมเองบางครั้งก็ใช้เหมือนกันนะครับว่ากิ่งแบบนี้อยู่เหมาะไหมหรือลักษณะของกิ่งจะต้องเป็นกิ่งที่พุ่มกว้างยาวขนาดไหนก็สามารถกำหนดได้เช่นกันนะครับโดยใช้กิ่งของต้นอื่นหรือกิ่งที่เราตัดทิ้งมาลองทาบดูครับท้ายคลิปครับผมเคยอ่านหนังสือเจอนะครับเขาบอกว่าในชีวิตของคนเราให้มีบุคคล3คนครับที่เราควรจะรู้จักหรือทำความใกล้ชิดเอาไว้คือ 1. คนที่เก่งนะครับเก่งกว่าเราในสายงานอาชีพนะครับเราสามารถเรียนรู้วิธีการทำงานหรือเรียนรู้สิ่งต่างๆจากบุคคลท่านนั้นได้ครับบุคคลที่2คนที่เป็นคนดีครับคนดีทำให้เราติดเชื้อความดีจากสิ่งที่เขาปฏิบัติตัวแนวความคิดของเขาด้วยครับคนที่3คนที่รักและให้กำลังใจเราได้ครับคนนี้จะเสริมสร้างจิตใจเราให้เข้มแข็งครับและผมมาคิดอีกว่าบุคคล3คนนี้สามารถอยู่ในตัวเราได้คือคนที่เก่งกว่าก็คือเราสามารถพัฒนาตัวเราเองให้เก่งจากเดิมได้อีกในการงานสายอาชีพของเราครับคนที่2คนดีเราสามารถเป็นคนดีได้ครับคนดีนี่ดูง่ายมากครับสิ่งไหนที่ทำแล้วดีไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนผู้อื่นสิ่งนั้นก็คือทำความดีแล้วล่ะครับคนที่3ก็คือคนที่รักและให้กำลังใจเราตัวเราเองครับเราต้องรักตัวเราเองให้กำลังใจตัวเราเองเพราะตัวเราเองอยู่กับตัวเราตลอดเวลาครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ